คุณผู้ฟังเคยขอพรจากจักรวาลไหมครับแต่รู้สึกว่าจักรวาลกลับเงียบใส่เราเหลือเกินไม่สนใจอะไรเลยขออะไรก็ไม่ได้สักทีหนังสือ My Magic ของคุณหมอเจมส์โดตี้ครับเริ่มต้นด้วยประโยคที่น่าสนใจว่าจักรวาลไม่ได้แคร์คุณเลยสักนิดประโยคนี้ฟังดูแล้วอาจจะดูใจร้ายแต่จริงๆแล้วนี่คือข่าวดีนะครับมันจะดียังไงแบบไหนติดตามฟังใน The Book Teller Podcast ตอนนี้กับ My Magic วิทยาศาสตร์แห่งเวทมนต์ที่เรียกว่าจิตดลบันดาลคุณหมอเจมส์โดตี้ครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทและเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อนำเสนอเรื่องที่ว่าจิตดลบันดาลนั้นมันดีต่อคนเราจริงๆหรือไม่แล้วเราต้องใช้มันแบบไหนถึงจะดีจิตดลบันดาลก็คือการใช้พลังของจิตหรือสมองของเราเพื่อสร้างหรือดึงดูดสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตเปรียบเสมือนการตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองโดยทั่วไปครับมันมีกระบวนการอย่างเช่นกำหนดความตั้งใจให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรใช้ความคิดการจินตนาการที่ชัดเจนและเต็มไปด้วยอารมณ์เพื่อฝังความตั้งใจนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกและเมื่อโปรแกรมถูกติดตั้งแล้วจิตใต้สำนึกจะทำงานเบื้องหลังโดยอัตโนมัติคอยชี้นำการกระทำของเราการตัดสินใจของเราและการมองเห็นโอกาสต่างๆเพื่อให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นความจริงได้ซึ่งปัจจุบันครับก็มีเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆมากมายเกี่ยวกับการตั้งโปรแกรมจิตการใช้จิตดลบันดาลหรือใช้จิตนั้นดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหรืออาจจะเป็นการสร้างความรู้สึกดีๆให้กับจิตใต้สำนึกของเราเช่นคำยืนยัน affirmation เสียงสั่งจิตเสียงปรับพลังงานบวกเสียงบำบัดจิตใจอะไรประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองหาดูกันได้นะครับสิ่งที่ผู้เขียนเขานำเสนอในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าพลังวิเศษในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่ได้อยู่แค่ที่ภายนอกแต่อยู่ข้างในอย่างบางคนชอบฟัง benefit self talk คำยืนยัน affirmation เสียงสั่งจิตต่างๆแล้วมันรู้สึกว่าใช้ได้ผลดีกับเราเลยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆมีกำลังใจก็เพราะว่าเสียงเหล่านั้นครับมันทำงานกับระบบจิตใต้สำนึกและสมองของเรานั่นเองเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ที่เหนือธรรมชาติแต่เป็นคู่มือการใช้สมองที่อิงหลักวิทยาศาสตร์ผ่านสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการสร้างเส้นทางใหม่ๆได้ตลอดเวลาพูดง่ายๆก็คือเราสามารถปั้นแต่งปลูกฝังความคิดดีๆสิ่งดีๆให้กับสมองของเราขึ้นมาใหม่ได้ด้วยความตั้งใจและการฝึกฝนผู้เขียนยังอธิบายถึงเรื่องนี้ไว้ซึ่งสรุปได้ว่าหัวใจสำคัญของการดลบันดาลสิ่งต่างๆให้เป็นความจริงนั้นก็คือการตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกของเราซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมชีวิตของเราอยู่เบื้องหลังกว่า 90% เมื่อเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างแล้วเราทำการปลูกฝังจิตสำนึกถึงสิ่งนั้นที่เราต้องการแล้วสมองก็จะกลายเป็นเหมือนเรดาร์ส่วนตัวที่ทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อมองหาโอกาสและนำพาเราไปสู่เป้าหมายได้นั่นเองอย่างผู้เขียนครับเขาก็ได้เล่าประสบการณ์โดยตรงที่เขาสามารถใช้จิตดลบันดาลและประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับและเขานั้นก็ได้กลั่นออกมาเป็น 6 ขั้นตอนในการใช้ My Magic หรือจิตดลบันดาลที่ใครๆก็ทำตามได้ดังนี้ครับ6 ขั้นตอนสู่การใช้ My Magic หรือจิตดลบันดาลในการเปลี่ยนชีวิตด้วยสมองของเราครับในขั้นตอนที่ 1 เป็นนายของสมาธิตัวเองพลังที่แท้จริงอย่างแรกที่สุดคือพลังในการเลือกที่จะโฟกัสครับทุกวันนี้เราถูกสิ่งเร้ารอบตัวดึงความสนใจไปตลอดเวลาทำให้เราตกอยู่ในสภาวะที่ระบบประสาทซิมพาเทติกหรือระบบโหมดเอาตัวรอดของร่างกายซึ่งเป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเราที่มีหน้าที่เตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่สมองคิดว่าเป็นภัยคุกคามซึ่งจะแสดงออกมาในรูปแบบที่เรารู้จักกันดีก็คือสู้หรือหนีเมื่อระบบนี้ทำงานครับร่างกายก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีเช่นหัวใจเต้นเร็วและแรงขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อจะหดตัวและเกร็งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้หรือวิ่งหนีต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดเช่นอะดรีนาลีนและคอร์ติซอลออกมาหลอดลมจะขยายตัวเพื่อให้ขับออกซิเจนได้มากขึ้น
ระบบที่ไม่จำเป็นต่อการเอาตัวรอดเฉพาะหน้าเช่นระบบย่อยอาหารก็จะทำงานช้าลงหรือไม่ทำงานเลยหากเราสังเกตง่ายๆครับเวลาที่เราเครียดกังวลหรือคิดมากเราอาจจะรู้สึกปวดท้องมวนท้องนั่นแหละครับระบบนี้กำลังทำงานอยู่ในอดีตระบบนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานแค่ช่วงสั้นๆเวลาเจอกับอันตรายถึงชีวิตจริงๆเช่นการเจอเสือเจอสิงโตแต่ในโลกสมัยใหม่ครับสมองของเรากลับเปิดใช้งานโหมดนี้กับเรื่องเครียดๆในชีวิตประจำวันเช่นอีเมลจากเจ้านายรถติดการโต้เถียงกับคนอื่นในโลกออนไลน์ดราม่าในโซเชียลมีเดียทำให้ระบบนี้ทำงานบ่อยเกินไปจนร่างกายอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรังซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนั่นเองพอระบบซิมพาเทติกถูกกระตุ้นอยู่เสมอครับสมองส่วนตรวจจับภัยอย่างอะมิกดาลาก็จะทำงานหนักทำให้เรารู้สึกเครียดวิตกกังวลคิดเยอะและตัดสินใจอะไรได้ไม่ดีนักวิธีการในหนังสือเล่มนี้ครับจึงพาให้เรานั้นสลับโหมดสมองเพื่อเข้าสู่ภาวะพาราซิมพาเทติกเมื่อกี้เป็นซิมพาเทติกใช่ไหมครับแต่นี่เติมพาราเข้าไปพาราซิมพาเทติกเหมือนเราได้กินยาพาราเข้าไปนะครับทำให้สมองนั้นหายปวดหายเครียดกันเลยทีเดียวหากเราทำการสลับโหมดสมองให้เข้าสู่ภาวะพาราซิมพาเทติกครับก็จะเป็นสภาวะที่สมองนั้นผ่อนคลายรู้สึกดีนั่นเองซึ่งสภาวะนี้ครับเป็นสิ่งที่ในหนังสือเล่มนี้เรียกว่า Green Zone เมื่ออยู่ในโซนนี้ร่างกายจะผ่อนคลายจิตใจสงบและสมองส่วนหน้าที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์และวางแผนจะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยในขั้นตอนนี้ครับผู้เขียนแนะนำว่าวิธีการฝึกฝนในแต่ละวันให้เราเริ่มต้นง่ายๆด้วยการฝึกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหรือฝึกฝนคลายร่างกายคลายกล้ามเนื้อทีละส่วนด้วยการทำบอดี้สแกนและลองตั้งเป้าหมายเล็กๆที่เราทำสำเร็จได้ในแต่ละวันเช่นวันนี้เรานึกถึงการตื่นมาเดิน15นาทีในตอนเช้าหรือวันนี้เรานึกถึงการอ่านหนังสือสัก5หน้าวันนี้เรานึกถึงการออกกำลังการยืดเหยียดร่างกายสัก15นาทีเมื่อเราคิดถึงเป้าหมายเล็กๆแล้วสามารถลงมือทำได้เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองใช่ไหมครับรู้สึกว่าชีวิตนี้เราสามารถควบคุมมันได้รู้สึกว่าเราก็สามารถทำเรื่องดีๆให้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะมันก็คือการฝึกให้สมองนั้นรับรู้ถึงเซลฟ์อะเจนซีหรือความรู้สึกที่ว่าฉันนี่แหละคือผู้ควบคุมชีวิตของฉันเองความรู้สึกแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นพื้นฐานทางจิตใจพื้นฐานของจิตใต้สำนึกที่จะนำพาเราไปสู่ขั้นตอนต่อๆไปได้ต่อมาในขั้นตอนที่2ครับคือขั้นตอนที่เราต้องถามใจตัวเองให้ชัดเราจะเห็นกันบ่อยๆที่มีคนออกมาชวนให้เราตั้งเป้าว่ารวยเท่านั้นเท่านี้มีความสุขแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งผู้เขียนบอกว่าการคิดแบบนั้นการตั้งเป้าหมายแบบนั้นมันกว้างเกินไปเพราะจิตใต้สำนึกไม่สามารถทำงานกับอะไรที่ไม่ชัดเจนได้หากเป้าหมายของเราเป็นเหมือนภาพที่เบลอๆจับโฟกัสก็ไม่ได้มันก็ทำให้จิตใต้สำนึกของเรานั้นเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนเราจึงจำเป็นต้องสร้างภาพที่ชัดเจนค้นหาเข็มทิศภายในใจให้เจอโดยสำรวจตัวเองและถามตัวเองว่าอะไรกันแน่ที่จะทำให้เรารู้สึกเติมเต็มจากข้างในอย่างแท้จริงได้หรืออะไรกันแน่ที่เราต้องการมันจริงๆในหนังสือเล่มนี้ครับได้อธิบายถึงความแตกต่างทางวิทยาศาสตร์ระหว่างความสุข2ประเภทซึ่งสำคัญต่อการใช้จิตดลบันดาลมากๆนะครับนั่นก็คือความสุขในรูปแบบที่1 hedonic well-being ความสุขแบบฉาบฉวยคือความสุขที่เกิดขึ้นจากความพึงพอใจระยะสั้นเช่นการได้ทำตามกระแสการช้อปปิ้งการได้ใช้ชีวิตติดแกลมซึ่งความสุขเหล่านี้ครับเป็นความสุขแบบการรับที่สามารถจางหายไปได้อย่างรวดเร็วความสุขแบบที่2คือ eudaimonic well-being ความสุขจากการใช้ชีวิตที่มีความหมายคือความสุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายการได้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเราเองการได้เติบโตการได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นซึ่งความสุขแบบนี้เป็นความสุขที่ยั่งยืนและเติมเต็มเราจากภายในมีหลักฐานทางพันธุกรรมที่น่าทึ่งจากงานวิจัยที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสุขทั้ง2แบบนี้ครับกับการแสดงออกของยีนซึ่งพบว่าคนที่มีความสุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจะมีรูปแบบของการแสดงออกของยีนที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าคือมีการอักเสบในร่างกายน้อยลงและมีระบบภูมิคุ้มกันไวรัสทำงานได้ดีขึ้นแม้ชีวิตของพวกเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบชีวิตอาจจะไม่ได้ติดแกรมอยู่ตลอดเวลาแต่ร่างกายกลับอยู่ในสภาวะ
ที่แข็งแรงและพร้อมที่จะเติบโตจึงทำให้ความสุขแบบนี้ใช้กับจิตโดนบันดาลแล้วมันจะทรงพลังมากกว่าวิธีการฝึกฝนในขั้นตอนที่2นี้ครับผู้เขียนจึงแนะนำให้เราใช้วิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นก็คือการทบทวนความทรงจำเชิงบวกโดยให้เราลองใช้เวลาเงียบๆแล้วถามตัวเองว่าครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกเติมเต็มรู้สึกดีกับตัวเองอย่างสุดหัวใจหรือรู้สึกสงบอย่างแท้จริงคือเมื่อไหร่พยายามนึกถึงรายละเอียดของเหตุการณ์นั้นให้มากที่สุดตอนนั้นเราทำอะไรเราอยู่กับใครความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายล่ะเป็นอย่างไรบ้างลองใช้เวลาทบทวนถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกดีมีความสุขอย่างแท้จริงแบบนั้นแล้ววิเคราะห์ว่าองค์ประกอบของช่วงเวลาเหล่านั้นมันมีอะไรบ้างเพราะความรู้สึกดีๆแบบนั้นครับจะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทเชิงบวกอย่างออกซิโทซินเซโรโทนินซึ่งจะช่วยตอกย้ำให้สมองรับรู้ว่าประสบการณ์ประเภทนี้คือสิ่งที่มีคุณค่าและควรจะสร้างให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตโดยสรุปแล้วครับขั้นตอนที่2คือการเปลี่ยนจากการไล่ตามสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากได้อยากมีอยากเป็นมาเป็นการค้นหาว่าสิ่งที่หัวใจของเราต้องการจริงๆมันคืออะไรผ่านการสำรวจความรู้สึกเติมเต็มจากภายในซึ่งการทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เป้าหมายการใช้จิตโดนบันดาลของเราทรงพลังและยั่งยืนมากขึ้นแต่ยังเป็นการปรับจูนร่างกายและจิตใต้สำนึกของเราให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นในระดับเซลล์อีกด้วยนะครับต่อมาขั้นตอนที่3กำจัดอุปสรรคภายในใจอุปสรรคตัวฉกาจที่สุดของคนเราไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นก็คือเสียงในหัวของเราเองเสียงในหัวที่คอยพูดซ้ำๆว่าเราไม่ดีพอเราไม่เก่งพอเรามันไม่ได้เรื่องเสียงแบบนี้เกิดจากกลไกการเอาตัวรอดของสมองที่เรียกว่า negativity bias คือกระบวนการที่สมองจะให้ความสำคัญกับเรื่องลบๆหรืออันตรายมากกว่าเรื่องเชิงบวกเสมอตามปกติแล้วครับเสียงในหัวนี้จะทำงานร่วมกับระบบประสาท sympathetic ที่เราพูดไปเมื่อครู่นะครับระบบประสาทที่เป็นโหมดเอาตัวรอดสู้หรือหนีนั่นเองนอกจากนั้นยังทำงานร่วมกับเครือข่ายสมองที่เรียกว่า default mode network ซึ่งเป็นส่วนที่ทำงานเวลาที่เราคิดถึงเรื่องราวของตัวเองเมื่อสมองของเราถูกความกลัวความวิตกกังวลการคิดลบเข้าครอบงำมันก็จะสร้างเรื่องราวแง่ลบเกี่ยวกับตัวเราเองขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยนั่นเองซึ่งสิ่งนี้เป็นธรรมชาติของสมองของเราครับหากมันเกิดขึ้นเราไม่ต้องไปวิตกมากเกินไปไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะซึ่งผู้เขียนเขาบอกว่าเราไม่สามารถสั่งให้ความคิดในหัวที่มีแต่เรื่องลบๆมันหยุดลงได้ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการหยุดเรื่องพวกนี้ก็คือการใช้ความเมตตาต่อตัวเองเพราะการใจดีกับตัวเองจะช่วยกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกที่ทำหน้าที่นำพาร่างกายกลับสู่ภาวะสมดุลสงบและปลอดภัยทำให้สมองสงบลงและลดอิทธิพลของเสียงนักวิจารณ์ในหัวของเราโดยผู้เขียนแนะนำให้เราลองเขียนความเชื่อลบๆของเราลงในกระดาษและเขียนสิ่งที่ตรงข้ามที่เป็นจริงและทรงพลังกำกับไว้ข้างๆเช่นข้างหนึ่งเราเขียนความคิดลบๆในหัวของเราที่บอกว่าฉันมันไม่ดีพออีกข้างหนึ่งเราก็เขียนว่าฉันมีคุณค่าและดีพอในแบบของฉันเองข้างหนึ่งเขียนว่าคนอย่างฉันไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอกข้างหนึ่งเราก็เขียนว่าฉันมีพลังในตัวเองและสร้างความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หรือชีวิตมันไม่ยุติธรรมกับฉันเลยเราก็เขียนไปว่าฉันสามารถสร้างโอกาสแล้วรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้หรือข้างหนึ่งเขียนว่าโอ้ยเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่เราก็เขียนอีกข้างหนึ่งว่าเรื่องนี้มันอาจจะดูยากแต่มันก็สามารถเป็นไปได้เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วครับก็ให้เราอ่านทั้งสองความคิดทั้งความคิดลบความคิดบวกเพื่อเปรียบเทียบและตอกย้ำกับตัวเองว่าเรานั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกเชื่อในความจริงชุดใหม่ได้การฝึกฝนนี้ครับจะช่วยให้เราค่อยๆลดอำนาจของเสียงลบๆนักวิจารณ์ในหัวของเราลงและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความเชื่อมั่นและพลังใจเพื่อเดินหน้าไปสู่การตั้งเป้าหมายหรือการใช้จิตโดนบันดาลที่เราต้องการนั่นเองครับต่อมาขั้นตอนที่4ของจิตโดนบันดาลก็คือการจินตนาการและการสร้างความรู้สึกเชิงบวกฝังความตั้งใจลงไปในจิตใต้สำนึกนี่คือขั้นตอนที่เหมือนเป็นการโปรแกรมจิตให้เป้าหมายที่เราต้องการกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกของเราซึ่งมีวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับที่ผู้เขียนอธิบายไว้ว่าสมองของเราจะแยกไม่ค่อยออก
ระหว่างเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับเรื่องที่เราจินตนาการเมื่อเราจินตนาการถึงภาพความสำเร็จโดยใช้ประสาทสัมผัสครบถ้วนแล้วรู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวกที่เข้มข้นแบบนั้นจริงๆเช่นเรานึกถึงความสำเร็จที่เราจะได้รับแล้วเราก็มีความสุขใจมีความภูมิใจที่เราได้ทำแบบนั้นจริงๆสมองก็จะหลั่งสารในความสุขอย่างโดพามีนและเซโรโทนินออกมาแบบประมาณว่าเมื่อเราคิดถึงมันแล้วให้เราใส่ความเชื่อความรู้สึกของเราลงไปในนั้นด้วยนั่นเองครับเมื่อทำแบบนั้นได้แล้วครับอารมณ์เชิงบวกที่เกิดขึ้นก็จะทำหน้าที่เหมือนป้ายเชิญชวนหาเสียงที่ส่งสัญญาณไปยังเครือข่ายสมองที่เรียกว่า Silence Network ซึ่งมีหน้าที่กรองว่าสิ่งไหนที่สำคัญไม่สำคัญเมื่อเครือข่ายสมองนี้ตรีตาว่าเป้าหมายนี้โคตรสำคัญกับเราเลยมันก็จะส่งเรื่องต่อให้ Central Executive Network หรือ CEN ซึ่งเปรียบเสมือน CEO ของสมองมันจะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อและยอมรับเป้าหมายที่เราตั้งขึ้นมาราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงซึ่งในเรื่องนี้ครับผู้เขียนได้เล่าถึงเรื่องราวของจิมแคร์รีนักแสดงตลกชื่อดังในฮอลลีวูดที่เขียนเช็คเงินสด10 ล้านเหรียญให้ตัวเองลงวันที่ล่วงหน้าและพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ทุกคืนเขาจะขับรถขึ้นไปบนเนินเขามองเห็นวิวเมืองลอสแองเจลิสณที่นั่นเขาจะยื่นแขนออกไปและพูดกับตัวเองด้วยความเชื่อมั่นที่ว่าทุกคนอยากร่วมงานกับฉันเป็นนักแสดงที่เก่งจริงๆฉันได้รับข้อเสนอให้เล่นหนังดีๆมากมายสิ่งที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้แค่พูดลอยๆแต่รู้สึกถึงความสำเร็จนั้นจริงๆเขารู้สึกถึงความสุขความเบิกบานความเป็นไปได้ราวกับว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วในตอนนั้นเลยซึ่งในหนังสืออธิบายว่าสมองของเราไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับประสบการณ์ที่เราจินตนาการขึ้นมาอย่างสดใสและเปี่ยมด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับความรู้สึกดีๆที่เข้มข้นแบบนี้จะบอกสมองว่าเป้าหมายนี้สำคัญอย่างสุดๆเลยนะมันก็จะส่งผลให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อและทำงานอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของเราและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับที่จิมแคร์รีเขาเขียนเช็คให้กับตัวเองเป็นจำนวนเงิน10 ล้านเหรียญซึ่งเป็นค่าตัวของการแสดงเขาเก็บเช็คใบนั้นไว้ในกระเป๋าสตางค์และเขาก็หยิบมันออกมาดูทุกวันซึ่งการทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอด้วยความรู้สึกที่เข้มข้นนี้ครับได้ฝังความตั้งใจของเขาลงไปในจิตใต้สำนึกอย่างสมบูรณ์แบบและในที่สุดเขาก็ทำได้สำเร็จเขาได้รับเงินค่าตัวจากการแสดงภาพยนตร์ถึง10 ล้านเหรียญจริงๆจากตัวอย่างนี้ครับคุณฟังครับผู้เขียนก็ได้ย้ำเอาไว้อย่างชัดเจนว่าการใช้จิตดลบันดาลนั้นไม่ว่าจะเป็นพลังความคิดความเชื่อการจินตนาการมันไม่ใช่กระบวนการที่แบบแค่คิดแล้วชีวิตก็จะเปลี่ยนเลยหรือเฝ้าอธิษฐานร้องขออยู่เฉยๆไปวันๆแต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องบวกกับการลงมือทำอย่างจริงจังด้วยเช่นกันอย่างจิมแคร์รีครับเขาฝึกฝนทุ่มเททำงานหนักให้กับงานแสดงบวกกับความสุขความเชื่อที่ได้ทำสิ่งนั้นความหวังว่าสักวันฉันจะต้องเป็นดาวเด่นให้ได้มันก็เลยทำให้เป้าหมายที่เขาต้องการนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ซึ่งสิ่งนี้ครับจึงต่อเนื่องไปยังขั้นตอนที่5การไล่ตามเป้าหมายอย่างมุ่งมั่นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องขีดเส้นใต้เอาไว้เลยนะครับว่าการใช้จิตดลบันดาลนั้นไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอช่วยลูกช้างให้รวยให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยงมงายไปวันๆแต่การใช้จิตดลบันดาลครับต้องอาศัยการลงมือทำอย่างกระตือรือร้นเพื่อเปลี่ยนพลังจากจินตนาการไปเป็นการกระทำในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยผู้เขียนบอกว่ามันคือกระบวนการที่คุณต้องลงมือทำไปทีละก้าวเล็กๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของคุณต้องทุ่มเทให้กับงานที่จำเป็นต่อเป้าหมายต้องเดินไปให้ถูกทิศถูกทางไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนเพื่อสอบให้ผ่านหรือการฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันกีฬาการตั้งใจขายของด้วยความทุ่มเทและซื่อสัตย์การรู้จักปรับตัวตามตลาดหรือการคิดว่าเป้าหมายของเราจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรและนอกจากนั้นครับให้เราหมั่นสังเกตความบังเอิญสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันอาจจะเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่กำลังทำงานให้กับเราอยู่เช่นมันมีสัญญาณบางอย่างมาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราควรลาออกจากงานแล้วไปทำตามความฝันของเราสักทีถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องพัฒนาไปอีกขั้นเขาบอกต่อไปว่าคุณต้องพับแขนเสื้อขึ้นแล้วลุยไปกับมันและเมื่อเกิดอะไรขึ้นคุณต้องรู้จักล้มแล้วล้มอีกแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้จักมีแรงใจแห่งความเชื่อมั่นที่ว่าฉันจะทำมันให้ได้บางครั้งคุณต้องลุกขึ้นเดินทั้งที่มันล้มเหลวทั้งที่มันดูไม่เป็นท่าดังนั้นครับในขั้นตอนที่4และขั้นตอนที่5นี้คือการจินตนาการและการสร้างความรู้สึกเชิงบวกการตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึก
และสร้างแรงจูงใจเพื่อให้สมองของเราเปิดรับและมองเห็นโอกาสและการลงมือทำคือสิ่งที่ผลักดันให้ตัวเรานั้นเดินไปคว้าโอกาสเหล่านั้นและทำให้มันกลายเป็นความจริงได้หรือพูดง่ายๆก็คือเราต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนั่นเองและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่6ปล่อยวางความคาดหวังและเปิดรับความมหัศจรรย์หลังจากที่เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วเต็มความสามารถของเราแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับที่เหมือนจะขัดแย้งกันแต่มันสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือผู้เขียนอยากให้เราให้ความสำคัญกับการปล่อยวางเอาไว้ให้มากมันคือการไม่ยึดติดว่าผลลัพธ์ต้องเกิดขึ้นตามแบบที่เราคิดเป๊ะๆหรือมันจะต้องเป็นในวันนี้ช่วงนี้เป๊ะๆสิขั้นตอนนี้จึงเป็นเหมือนการฝึกจิตใจให้มีความเป็นกลางตั้งจิตให้บริสุทธิ์ไม่จมในงานแต่ก็ไม่ทอดทิ้งงานหรือความตั้งใจนั้นในทางประสาทวิทยาครับคือสภาวะที่สมองรับรู้ประสบการณ์ต่างๆได้อย่างเต็มที่แต่ไม่สร้างปฏิกิริยาทางอารมณ์ชั้นที่2ที่ทำให้เกิดความทุกข์ซึ่งเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยที่พบว่าผู้ที่ฝึกสมาธิมานานฝึกรู้จักปล่อยวางในเรื่องต่างๆจะรู้สึกทุกข์และเจ็บปวดน้อยกว่าเพราะสมองส่วนที่ใช้ต่อต้านหรือตีความมันจะทำงานลดลงพวกเขาจึงรู้จักยอมรับความรู้สึกนั้นตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งในขั้นตอนนี้ผู้เขียนเขาแนะนำให้เรานั้นฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีแล้วเริ่มเรียนรู้ที่จะมองความผิดพลาดในชีวิตเหมือนเป็นศิลปะแบบคินซึงิของญี่ปุ่นที่ใช้ทองคำมาประสานถ้วยชามที่แตกให้กลับมางดงามและมีคุณค่ามากกว่าเดิมรอยร้าวความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นแข็งแกร่งและเป็นตัวเราในทุกวันนี้ได้เราไม่จำเป็นต้องซ่อนเร้นรอยร้าวหรือความผิดพลาดในชีวิตในทางกลับกันแผลเป็นของเราหรือร่องรอยของการซ่อมแซมคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นงดงามมีเอกลักษณ์และแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งจะช่วยให้เรานั้นสามารถปล่อยวางจากความคาดหวังที่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบตลอดเวลาได้นั่นเองครับท้ายที่สุดแล้วครับ My Magic คือการเดินทางที่สอนให้เราเข้าใจว่าเวทมนต์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยแต่อยู่ที่ความสามารถในการทำความเข้าใจฝึกฝนและการใช้สมองของเราเองเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่เราปรารถนาขึ้นมาด้วยความตั้งใจความเมตตาและการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอจากจุดเริ่มต้นที่ท้าทายความเชื่อที่ว่าจักรวาลไม่ได้แคร์คุณเลยสักนิดสู่การไขความลับทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังพลังของสมองผ่าน6ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมที่สอนให้เราเริ่มต้นจากการเป็นนายของความคิดค้นหาเข็มทิศของหัวใจจัดการกับเสียงในหัวด้วยความเมตตาโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยจินตนาการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและสุดท้ายคือการปล่อยวางโอบรับความไม่แน่นอนของชีวิตหนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้มอบคาถาวิเศษแต่ได้มอบความเข้าใจและเครื่องมือให้เรานั้นกลับมาเชื่อมั่นในพลังที่เรามีอยู่แล้วในตัวเองเพราะเวทมนต์ที่แท้จริงก็คือพลังของสมอง2มือและหัวใจของเราขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The Book Teller นะครับชอบตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งพลังบวกให้กันด้วยนะจ๊ะเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ยังมีอีกมากมายนะครับที่เป็นรายละเอียดเจาะลึกลงไปถ้าคุณฟังสนใจเล่มนี้ก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับและอย่าลืมว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองครับแล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆจากหนังสือน่าอ่านกดติดตามเปิดแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่ลืมกันสวัสดีครับ